คุณจำเอาไว้นะครับแล้วคุณจะเสียใจที่ทำแบบนี้กับผมไม่ต้องพูดละผมไม่ซื้อก็ได้คุณเลิกกันเถอะตอนที่ผมอยู่กับคุณผมให้คุณทั้งชีวิตแต่กลับเป็นคุณเองที่ไม่เห็นค่าและไม่เก็บรักษามันไว้เองช่วยเก็บข้าวของของคุณออกไปจากบ้านฉันให้หมดฉันไม่อยากให้สิ่งสกปรกตกค้างในบ้านฉันเดี๋ยวก่อนฉันจะแน่ใจได้ไงว่าคุณไม่ได้เอาของมีค่าของฉันไปนี่คุณมันจะมากเกินไปนะตอนที่เราเลิกกันอ่ะบ้านหลังนี้ผมซื้อให้คุณตอนที่เราอยู่ด้วยกันผมก็ไม่เคยขออะไรจากคุณเลยสักอย่างพอมาตอนนี้เราเลิกกันคุณคิดเหรอว่าผมจะเอาอะไรจากคุณไปก็ดีที่คุณเข้าใจเลยง่ายๆไหนคุณเลิกกับมันละอย่าไปสนใจมันเลยมึงอ่ะใครเอาไปจากบ้านนี่ซะขวางหูขวางตาคนไม่ถือความสุขอ่ะคุณจำเอาไว้นะครับแล้วคุณจะเสียใจที่ทำแบบนี้กับผมหรอน่าสมเพชว่ะเร็วๆดิถ้าช้าอยู่ได้มองหน้าอีถ้าคุณไม่ซื้อนาฬิกาใหม่ให้ผมอ่ะเราเลิกกันเถอะอามไม่ต้องมาแตะต้องตัวผมก็ช่วงนี้ฉันหมุนเงินไม่ทันอ่ะคุณรออีก 2-3 วันไม่ได้หรอราคามันก็แค่ 20,000 อ่ะคุณยังไม่มีปัญญาซื้อให้ผมเลยผมจะทนอยู่กับคุณได้ยังไงฮะแต่ฉันก็เคยซื้อราคาหลักแสนให้คุณนะไม่ต้องพูดละผมไม่ซื้อก็ได้คุณเลิกกันเถอะอามคุณวันนี้เงินเดือนผมบอกนะแล้วผมก็โอนไปให้คุณแล้วด้วยคุณอยากได้อะไรอ่ะก็ไปซื้อเลยนะครับส่วนที่เหลือผมจะเก็บไว้เพื่องานแต่งของเราสองคนข้าจะแต่งงานกับคุณเอาเป็นว่าฉันช่วยเก็บเงินนี้ไว้แล้วกันนะไม่งั้นอ่ะคุณคงใช้จ่ายสิ้นเปลืองแน่ไม่หรอกครับผมไม่ได้ใช้อะไรแล้วอย่างที่บริษัทของผมอ่ะเขาให้กินข้าวฟรีด้วยฉันรู้แล้วค่ะงั้นเดี๋ยวฉันไปเดินเล่นกับเพื่อนก่อนนะไปละครับคุณถึงซื้อเสื้อตัวใหม่มาอีกแล้วล่ะวันวันเนี่ยเอาแต่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนี่ผมซื้อมาแค่199บาทเองนะคุณก็รู้นี่ว่าผมไม่ได้ซื้อเสื้อมาเป็นปีแล้วอ่ะคนไม่หล่ออ่ะใส่อะไรมันก็ไม่หล่อขึ้นมาหรอกนะหยุดใช้จ่ายฟุ่มเฟือยสักทีเถอะอ
งแต่เลิกกับแคทไปเนี่ยดูดีขึ้นเยอะเลยนะดูสิตอนที่พี่อยู่กับแคทอ่ะพี่ก็ไม่ค่อยได้ใช้อะไรเลยต้องประหยัดเพื่อให้เขาได้อยู่ดีกินดีแต่ตอนนี้พี่รู้แล้วล่ะว่าพี่ต้องกลับมาดูแลตัวเองแล้วก็รักตัวเองบ้างได้ก็ดีเลยพี่ไปสนใจคนอื่นก็เลยว่าถ้าพี่มีผลดีอะไรก็บอกฉันบ้างนะต่อนี่ต่อจริงๆด้วยทำไมคุณถึงเปลี่ยนไปขนาดนี้คุณรู้ตัวไหมว่าคุณเนี่ยหล่อขึ้นมากเลยนะฉันรู้นะว่าฉันทำผิดต่อคุณคุณยกโทษให้ฉันเถอะนะเรากลับมาคบกันเหมือนเดิมได้ไหมนี่คุณทำอะไรของคุณเนี่ยเข้าใจผิดอะไรไปหรือเปล่าเราสองคนเลิกกันตั้งนานแล้วคุณช่วยลืมอดีตที่ไม่ดีของฉันได้ไหมฉันสัญญาว่าฉันจะทำดีกับคุณฉันจะไม่ทำผิดต่อคุณอีกนี่คุณเรื่องมันก็ผ่านมาตั้งนานแล้วคุณเพิ่งจะมาเห็นความดีของผมในตอนนี้หรอตอนที่ผมอยู่กับคุณผมให้คุณทั้งชีวิตแต่กลับไปคุณเองที่ไม่เห็นค่าแล้วไม่เก็บรักษามันไว้เองคือตั้งแต่วันนั้นคุณก็ไม่ใช่ผู้หญิงในใจของผมอีกเลยคุณแพ้แล้วล่ะคุณแพ้ให้กับผู้ชายที่หลงรักคุณหัวปักหัวปั๊มคุณก็กลับไปคิดเอาเองก็แล้วกันนะตอนนี้ผมก็มีแฟนใหม่แล้วลาก่อนนะครับ